또다. หัวข้อวันนี้ครับหญิงเอ๋ยความเชื่อของท่านก็มาก 여러분 우리가 오전에도 얘기했죠. ทุกท่านครับในบทนำนะครับเมื่อเช้าเราก็ได้พูดกันไป 기독교가 뭡니까? คริสเตียนคืออะไรครับ 기독교는요 คริสเตียนนะครับ 가장 큰 상처를 치유하는 것보다는 그 상처가 무기가 되는 거예요. มากไปกว่าการให้บาดแผลที่ใหญ่ของเขาได้รับการเยียวยาคริสเตียนคือการเปลี่ยนบาดแผลที่ใหญ่ที่สุดให้กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดครับ 세상이 모든 종교가 상처난 걸 갖다 치유해 주려고 하지요. ทุกคนและทุกศาสนาในโลกใบนี้ต้องการที่จะรักษาบาดแผลครับ 기독교는 그 수준이 아니라 แต่คริสเตียนไม่ได้อยู่แค่ระดับนั้น 개인이 갖고 있는 그 상처를 แต่บาดแผลส่วนตัวที่เขามีอยู่ 그 가정이 그 교회가 갖고 있는 상처를 상처로 삼는 게 아니라 무기로 삼는 거예요. การบาดแผลของครอบครัวของคริสตจักรนั้นเปลี่ยนบาดแผลนั้นให้กลายเป็นอาวุธ 우리는 그걸 그래서 복음이라 그러는 거예요. และเราเรียกสิ่งนั้นว่าข่าวประเสริฐครับ 여러분 상처가 났는데 ทุกท่านครับมีบาดแผล 그걸 치유했다. เยียวยา 그럼 상처가 없었던 사람 입장에서 보면 งั้นถ้าดูในมุมของคนที่ไม่เคยมีบาดแผลแล้วครับ 한번 고개 한번 끄덕이고 오케이 하면 됐지. 그거 특별한 거 아니잖아요. ก็แค่ใครข้างหน้าก็โอเคก็จบไปมันไม่ได้พิเศษถูกไหมครับ 근데 내가 싫어했던 แต่สิ่งที่เราเกลียด 그리고 나를 힘들게 했던 그 상처를 บาดแผลที่ทำให้เราลำบาก 치유하는 게 아니라 무기로 삼으니까 그게 복음인 거예요. ไม่ใช่แค่เยียวยาเท่านั้นแต่เปลี่ยนให้เป็นอาวุธนั่นแหละครับข่าวประเสริฐ 근데 이게 언제 보이느냐? แล้วมันจะมองเห็นตอนไหนล่ะครับ 그리고 언제 이게 무기가 되느냐? 이게 선교예요. แล้วมันจะกลายเป็นอาวุธตอนไหนในตอนที่ทำพันธกิจครับ 여러분 가만히 있는데 상처가 무기가 됩니까? ทุกท่านครับอยู่เฉยๆแล้วบาดแผลมันจะไปเป็นอาวุธไหมล่ะครับ 복음이 뭡니까? ข่าวประเสริฐคืออะไร 땅 끝까지 증거해야 되는 คือ 거잖아요. การเป็นพยานจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 그럼 상처를 무기로 내가 만드는 거예요? 하나님이 만들어 งั้น 주셔야죠. เราเป็นคนเปลี่ยนบาดแผลให้เป็นอาวุธหรือเปล่าไม่ครับพระเจ้าเป็นผู้ที่เปลี่ยนให้กับเรา 그래서 여러분 우리가 기독교를 종교로 삼았다는 거는 ทุกท่านครับ 기적이고 은혜인 นั่นจึงเป็นเหตุ 거예요. ผลที่การที่เรานับถือศาสนาคริสต์นั่นเป็นพระคุณและนั่นคือการอัศจรรย์ครับ 그래서 우리의 수준을 높여서 지금 우리가 지금까지 갖고 있었던 우리 상처가 치유해서 끝나면 안 돼요. 진정한 치유는 그게 무기가 될 때예요. ต้องยกระดับของเราขึ้นครับไม่ใช่เพียงแค่การที่รับการเยียวยาจากบาดแผลของเราเท่านั้น แต่เราต้องไปมากยิ่งกว่านั้นคือการที่ให้บาดแผลของเรากลายเป็นอาวุธ 여러분 바울이라는 사람이 핍박할 때 ทุกท่านครับคนที่ชื่อว่าเปาโลนะครับในตอนที่เขาทำการข่มเหง 예수 믿는 자를 핍박할 때 자기가 잘못한 거랬으면 했겠어요? แล้วถ้าเขารู้ว่าการข่มเหงคริสเตียนคือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องคิดว่าเขาจะข่มเหงไหมครับ 바울은 진심으로 핍박한 ไม่ครั 거예요. บเขาข่มเหงด้วยใจจริง 자기 능력을 다해서 핍박한 เขา 거예요. ใช้สุดความสามารถของเขาเพื่อข่มเหง 근데 복음을 알고 나니까 그게 자기가 잘못이라는 걸 깨달은 แต่พอ 거잖아요. เขารู้จักกับข่าวประเสริฐเขาถึงตระหนักครับว่าสิ่งที่เขาข่มเหงนั้นมันผิด 그 상처가 그 상처를 무기로 바꾼 แล้ 거예요. วบาดแผลในอดีตของเขานั้นเขากลับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นอาวุธ 그래서 핍박받았던 자가 전도자가 된 게 아니라 핍박했던 자가 핍박받는 자가 된 มันจึงกลาย 거예요. เป็นผู้ที่ข่มเหงผู้อื่นกลายเป็นผู้ที่ได้รับการข่มเหงครับ 그러니까 그만큼 복음의 깊이를 깨달은 และ 거예요. เขาจึงตระหนักถึงความล้ำลึกของข่าวประเสริฐมากขนาดนั้น 그러니까 남들이 못 보는 로마를 보는 เขาจึ 거예요. งสามารถที่จะมองเห็นกรุงโรมที่คนอื่นมองไม่เห็นได้ 그러니까 성교의 역사를 쓴 거예요. เขาจึงเขียนประวัติศาสตร์ของการทำภารกิจ 그래서 그렇다면 우리의 상처, งั้นบาดแผลของเราครับ 우리가 봤을 때는 상처거든요. 우리가 갖고 있는 상처가. บาดแผลที่เรามีเราก็จะมองเห็นว่ามันคือบาดแผล 우리가 이 사실을 믿는 자에게는요. แต่สำหรับผู้ที่เชื่อในความจริงในเรื่องนี้นะครับ 우리에게 있던 상처가 우리가 봤을 때는 상처인데 하나님이 봤을 때는 준비예요. ในมุมมองของเราบาดแผลที่เรามีอยู่มันคือบาดแผลแต่ในมุมมองของพระเจ้านั่นคือการเตรียมพร้อมครับ 맞지요? ถูกไหมครับ 그리고 그게 곧 구원이에요. แล้วสิ่งนั้นแหละครับคือความรอด 우리가 상처가 없었으면 여러분도 구원 받았겠어요? ถ้าเราไม่มีบาดแผลคิดว่าทุกท่านได้รับความรอดไหมครับ 내가 상처가 없는데 하나님 앞에 나왔겠어요? เราไม่มีบาดแผลแล้วเราจะมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าไหมครับ
그래서 여기서 뭐가 보이는 거냐면 เราจึงมองเห็นอะไรในนี้ 사명이 보이는 เราจึงมอง 거예요. เห็นหน้าที่ครับ 아, 우리는 지난날 과거의 상처라고 생각했는데 ว่าในอดีตเราเคยคิดว่าบาดแผลนั้นคือบาดแผล 하나님은 그 상처를 통해서 구원을 이루시는 그래서 복음되게 하신 거예요. แต่กลับการพระเจ้าทรงให้บาดแผลเหล่านั้นเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะได้รับความรอดเพื่อนำไปสู่ข่าวประเสริฐ 이걸 깨달으면 และเมื่อตระหนักในเรื่องนี้ 사명은 누가 시켜서 하는 게 아니라 หน้าที่มันไม่ใช่ว่าใครมาสั่งให้เราทำ 내 마음속에 또 올라오는 게 사명인 거예요. แต่มันออกมาจากใจนั่นแหละคือหน้าที่ครับ 그때 우리가 뭘 보느냐? ในตอนนั้นเราถึงจะมองเห็นอะไร 진정한 하나님의 능력을 보는 거예요. เราถึงจะมองเห็นฤทธานุภาพของพระเจ้าที่แท้จริงครับ 어떤 능력이냐? ฤทธานุภาพแบบไหน 아, 우리가 약할 때 우리가 온전해지는 걸 보는 거예요. เราจะมองเห็นถึงความสมบูรณ์ในยามที่เราอ่อนแอครับ 실제 우리는 진짜 약하다니까요. แล้วความเป็นจริงคือเราอ่อนแอครับทุกท่าน 그래서 그때 비로소 이게 진정한 치유가 되는 แล้วนั่นแห 거예요. ละครับถึงจะเรียกว่าการเยียวยาจริง 상처가 치유되는 치유가 아니라 상처가 무기가 되는 치유예요. ๆ ไม่ใช่การเยียวยาที่บาดแผลได้รับการรักษาและจบไป แต่เป็นการเยียวยาที่บาดแผลกลายเป็นอาวุธ 그래서 이 모든 게요. แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ครับ 말씀이 들려질 때예요. จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อได้ยินพระวจนะ 여러분 말씀이 들려진다는 ท่าน 얘기는요. ครับการที่เราบอกว่าเราได้ยินพระวจนะนะครับ 나도 모르게 내 몸이 내 마음이 말씀 앞으로 나가게 돼 คือ 있어요. การที่โดยที่เราไม่รู้ตัวใจของเราตัวของเรามุ่งไปสู่พระวจนะครับ 그래서 믿음이 생기는 거예요. เพราะฉะนั้นจึงเกิดเป็นความเชื่อ 그래서 저와 여러분들의 진짜 하나님의 능력은 뭘로 볼 수 있느냐? 믿음으로 보는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นฤทธานุภาพของพระเจ้า เราจะมองเห็นด้วยผ่านอะไร ด้วยผ่านความเชื่อเราครับ 그러니까 오늘 본문 내용은요. และถ้าเราดูในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ 가나안 여인의 믿음이에요. เป็นความเชื่อของหญิงชาวคานาานครับ 이걸 뭐 다른 표현으로도 했는데 ก็อาจจะพูดเป็นอีกความหมายหนึ่งก็ได้ 그냥 우리는 그냥 가나안 표현으로 생각하면 되는데요. 첫 번째가 예수님께서 나가시고 들어가시는 것. ข้อที่หนึ่งครับพระเยซูทรงเสด็จออกไปและเสด็จเข้ามา 여러분 이 땅의 모든 역사는 ทุกท่านครับประวัติศาสตร์ทั้งหมดในโลกใบนี้นะครับ 예수님이 나가시고 들어오시고 하나하나가 다 역사예요. การที่พระเยซูทรงออกไปทรงเสด็จเข้ามาทุกอย่างคือประวัติศาสตร์ 오늘 예수님이 예루살렘에서 วันนี้ครับจากเยรูซาเล็ม 두로와 시돈으로 가셨어요. พระองค์เสด็จไปยังเมืองไทระและไซดอนครับ 여러분 예루살렘이 어디죠? ทุกท่านครับเยรูซาเล็มคือที่ไหน 종교의 본산지예요. เป็นที่ที่ผลิตศาสนามากมายครับ 두로와 시돈은 이 어둠의 음란의 상징이에요. ไทระและไซดอนเป็นพื้นที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของความมืดและราคาครับ 하나님으로부터 선택받은 지역에서 จากแผ่นดินที่พระเจ้าทรงเลือก 어두운 이 음란의 상징인 이 두로와 시돈으로 가신 거예요. พระองค์ทรงเสด็จออกไปและไปสู่เมืองไทระและไซดอนที่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความมืดและราคะ 왜냐 예루살렘에 있는 사람들이 믿음을 놓치니까 เพราะอะไรเพราะคนในเยรูซาเล็มสูญเสียความเชื่อ 두로와 시돈으로 가신 거거든요. พระองค์จึงไปสู่เมืองไทระและไซดอนครับ 두로와 시돈은 영적으로는 어둡지만 육신적으로는 발전된 곳이에요. เพราะว่าเมืองเหล่านี้นะครับเป็นเมืองที่ฝ่ายวิญญาณนั้นมืดบอด แต่ในด้านของฝ่ายเนื้อหนังนั้นเขาเจริญรุ่งเรืองครับ 거기서 이 가나안 여인을 만난 거예요. แล้วก็ได้เจอกับหญิงชาวคานาานคนนั้นที่นั่น 그러니까 이 가나안 여인이 และหญิงชาวคนนี้ครับ 그 어둠 속에서도 แม้กระทั่งอยู่ท่ามกลางความมืดนั้น 하나님이 준비해 놓은 거죠. พระเจ้าก็เตรียมเขาไว้ 어디에서나 하나님이 준비해 놓은 사람은 있다는 นั่น 거예요. หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่แบบไหนก็ตามมีผู้ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้อยู่
그 여리고성에 하나님이 라합을 준비해 놓은 เห 것처럼 มือนกับที่เมืองในเมืองเยริโคพระเจ้าทรงเตรียมนางราหับเอาไว้ 그 소망이 없었던 모압 지방의 여성 룻이 하나님이 준비해 놓은 여인이었던 เหมือน 것처럼 กับนางรูธที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ในเมืองโมอับ 그래서 우리는요 예루살렘을 떠나지 말고 เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าออกจากกรุงเยรูซาเล็มครับ 약속한 것을 기다리는 이 말씀을 우리가 기억해야 และ 돼요. รอคอยพระสัญญาของพระเจ้าเราต้องจดจำพระวจนะนี้ไว้ครับ 그럼 떠나지 말고 우린 늘 있어야 되는 거냐? งั้นพระองค์บอกว่าอย่าออกไปนั่นหมายความเราต้องอยู่ที่นั่นตลอดเวลาหรือเปล่า 또 어떤 때는 또 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아라. เพราะในบางครั้งพระเยซูก็ตรัสว่าจงออกไปนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา 언제 떠나고 언제 떠나지 말아야 되느냐? แล้วเราต้องไปตอนไหน แล้วอย่าออกไปตอนไหน 그 기준이 มาตรฐานนั้น 성령 충만이라니까요. คือการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 성령 충만하기 전까지는 떠나지 않는 ก่อน 거예요. ที่จะรับการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องอย่าออกไปครับ 내가 뭔가를 시작할 때는 성령 충만하기 전까지는 시작하지 않는 ก่อน 거예요. ที่เราจะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เราต้องรับการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนครับแล้วเราค่อยเริ่มต้น 대신 성령 충만하면 งั้นกลับกันเมื่อเรารับการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว 지체하지 말고 떠나는 เรา 거예요. ต้องออกไปโดยไม่หยุดชะงักครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 그것 때문에 우리가 기도하는 거고 그것 때문에 우리가 나의 영적 상태를 체크하는 거예요. เพราะสิ่งนี้เราจึงอธิษฐาน เพราะสิ่งนี้เราจึงตรวจสอบสภาพฝ่ายวิญญาณของเราเองครับ 그래서 우리는요 교회를 보고 세상을 보아야 되고 เพราะฉะนั้นเราต้องมองไปที่คริสตจักรและมองไปที่โลก 세상을 교회를 통해서 봐야 และ 돼요. มองเห็นโลกโดยผ่านคริสตจักรด้วย 형 세상을 세상으로만 보면 똑같이 불신자들이랑 보는 건 똑같은 เพราะว่า 거지요. ถ้าเรามองโลกเป็นโลกนะครับเราก็จะมองดูเหมือนกับผู้ไม่เชื่อ 근데 교회를 통해서 세상을 보는 거예요. แต่ว่าเราต้องมองโลกโดยผ่านคริสตจักรครับ 그 반대로 여러분들이 우리가 교회를 볼 때는요. งั้นกลับกันครับในเวลาที่เรามองคริสตจักรเราต้องมองยังไง 여러분 진짜 세상을 보고 교회를 보면 교회가 얼마나 귀한 곳이에요. ถ้าเรามองเห็นโลกใบนี้ชัดเจนและมองเห็นคริสตจักรเราจะเห็นเลยครับว่าคริสตจักรมีคุณค่าขนาดไหน 또 세상의 사람들은 세상 한 군데만 보지만 우리는 세상도 보고 교회도 같이 보는 เพราะฉะ 거예요. นั้นคนในโลกเขามองเห็นเพียงแค่โลกแต่สำหรับเรานั้นเราต้องมองเห็นทั้งโลกและคริสตจักรครับ 그래서 그게 무슨 말이냐? หมายความว่ายังไง 우리는 예루살렘도 봐야 되지만 หมายความว่าเราต้องมองที่เยรูซาเล็มด้วย 새 예루살렘이 소망이 돼야 돼요. แต่เราต้องมีความหวังที่กรุงเยรูซาเล็มใหม่ครับ 예수님이 예루살렘에서 나오셨다는 얘기는 การที่พระเยซูเสด็จออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม 새 예루살렘을 향해 가신 นั่นหมาย 거예요. ความว่าพระองค์ทรงเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มใหม่ครับ 예루살렘은 혈연과 지연으로 하나가 된 곳이에요. เยรูซาเล็มคือสถานที่ที่มีความสัมพันธ์ในด้านของเนื้อหนังและสายวงศ์ตระกูล 하나님의 선택을 รับการทรงเลือกของพระเจ้า 자기들만 받았다고 혈연으로 지연으로 하나 된 곳이에요. แล้วพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกันและโดยที่พวกเขาบอกว่ามีเพียงแค่พวกเขาเท่านั้นที่ได้รับการทรงเลือกเขาจึงมีแค่เชื้อสายเดียวกันเท่านั้นที่เป็นหนึ่งเดียวกัน 앞으로 우리가 살 새 예루살렘은 แต่กรุงเยรูซาเล็มใหม่ที่เราจะมีชีวิตในอนาคต 혈연과 지연을 뛰어넘어서 มากไปกว่าเชื้อสาย 믿음으로 선택받은 자들이 แต่เราผู้ที่ได้รับการทรงเลือกโดยความเชื่อ 선택의 결과로 새로 모일 곳이 새 จะ 예루살렘. ได้ไปอยู่ที่นั่นด้วยผลลัพธ์ของความเชื่อครับ 아까 오전에도 얘기했지만 우리가요 AI만 다른 것과 협을 할 수 있어요. 같이 เหมือน 협력해서 กับ 하나가. เหมือนกับที่พูดไปในช่วงเช้ามีแค่ AI ครับที่สามารถร่วมมือกับอย่างอื่นได้ 근데 인간이 가장 뛰어나면서도 가장 인간의 단점이 뭐냐? สิ่งที่เป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุด แล้วก็เป็นจุดด้อยที่สุดของมนุษย์คืออะไรทราบ 여러분 ไหมครับ 인간의 능력으로는 인간이 AI 만들었지 AI가 AI를 만들었습니까? โดยความสามารถของมนุษย์เลยสร้าง AI ไม่ได้สร้างตัวเองถูกไหมครับ 인간이 AI를 만들 정도로 능력이 있어요. แล้วมนุษย์มีความสามารถมากพอที่จะสร้าง AI ได้ 여러분 비행기 타면서 좀 그런 거 안 느껴요? ขึ้นเครื่องบินรู้สึกแบบนี้ไหมครับ 비행기 탈 때마다 좌우간 신기하게 이 엄청난 걸 어떻게 이렇게 몇 시간 동안 뛰어서 보니까 อาจารย์คิดแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับเวลาขึ้นเครื่องว่าเครื่องใหญ่ขนาดนี้บินอยู่บนท้องฟ้าเป็นชั่วโมง 뭐 이것뿐만 아니라 로봇을 만들 정도면 แล้วมันถึงขั้นที่สร้างหุ่นยนต์ 인간의 능력은 엄청나게 뛰어난 거죠. นั่นหมายความว่าความสามารถของมนุษย์เนี่ยยอดเยี่ยมมาก 근데 그 엄청나게 뛰어난 인간이 แต่มนุษย์ที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้น 다른 사람이랑 하나가 안 되는 게 인간의 단점이에요. แต่จุดด้อยของมนุษย์คือไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกับผู้อื่นได้ 그래서 새 예루살렘은 เพราะฉะนั้นกรุงเยรูซาเล็มใหม่นะครับ 믿음으로
하나 된 곳이 새 예루살렘. คือที่ที่เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความเชื่อ 여기에 들어간 사람만이 세상에 정복당하지 않고 세상을 이기는 แล้วคนที่อยู่ 거예요. ในนี้แหละครับที่จะไม่ถูกโลกพิชิต แต่เขาจะมีชัยชนะเหนือโลก 이 여기서 만난 이 여인의 고백이 있어요. แล้วในมิต่อมาเป็นคำสารภาพของหญิงคนนั้นครับ 뭐라고 고백했느냐? เขาสารภาพว่าอะไร 다윗의 자손 예수여. พระเยซูคริสต์พระองค์ผู้ทรงเป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า 왜 이 고백을 했죠? 자기 딸을 고쳐달라고. ทำไมถึงสารภาพเรื่องนี้ครับให้รักษาลูกเขา 귀신 들린 딸을 데려와 예수님 앞에 데리고 나온 거예요. พาลูกที่ผีเข้าเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าพระเยซู 그 귀신 들린 자기 딸을 고치기 위해서 이 예수님 앞에 나온 เขามา 거예요. หาพระเยซูเพื่อที่จะให้ลูกของตัวเองที่ผีเข้าเนี่ยหาย 근데 나올 때 첫 고백이 뭐냐? 다윗의 자손. แต่คำแรกที่เขาพูดครับคือบุตรดาวิด 여러분 이 고백은 이 여인으로부터 나온 게 아니라 하나님의 은혜로부터 나온 คำ 거예요. สารภาพนี้ไม่ได้มาจากตัวผู้หญิงคนนั้นเองนะครับแต่มาโดยพระคุณของพระเจ้า 이게 언약 안에서의 และ 삶이에요. นั่นแหละครับคือชีวิตที่อยู่ในพันธสัญญา 그러고 나서 또 한 말이 뭐냐? แล้วต่อมาพูดว่าอะไรต่อครับ 우리를 불쌍히 여기소서. ขอทรงพระเมตตา 여러분 우리가 연약할 때 ทุกท่านครับในเวลาที่เราอ่อนแอ 구원 받았다 그랬어요. เราบอกว่าเราได้รับความรอดถูกไหมครับ 연약할 때 예수님께서 우리를 사랑하사 우리를 구원하신 거예요. ในตอนที่เราอ่อนแอพระเยซูทรงให้ความรอดแก่เรา 내가 불쌍할 때가 아니라 แต่มันไม่ใช่ว่าตอนที่เราน่าสงสารนะครับ 예수님께서 나를 불쌍히 여기실 때 구원받은 แต่เรา 거예요. ได้รับความรอดในตอนที่พระองค์ทรงเมตตาเราครับ 여러분 우리가 내가 불쌍하면 ทุกท่านครับถ้าเราน่าสงสารเองนะครับ 내 기준으로 내가 불쌍하면 โดยมาตรฐานของเราเราเป็นคนที่น่าสงสาร 이 땅에 나보다 불쌍한 사람들도 คน 많잖아요. ที่น่าสงสารกว่าเราในโลกใบนี้มีเยอะมากนะครับ 좀 미안한 얘기지만 ขอโทษนะครับที่พูดแบบนี้แต่ว่า 지금 수쿰빗에 있는 거지들이 나보다 더 ขอ 불쌍하잖아요. ทานที่อยู่ถนนสุขุมวิทน่าสงสารกว่าเราเยอะ 지금의 나 말고 옛날에 내가 불쌍했을 때 ในตอนที่อดีตของเราที่น่าสงสาร 내가 구원받을 때 내가 봐도 내가 ในตอน 불쌍했거든요. ที่เราได้รับความรอดมองดูตัวเราในตอนที่เราได้รับความรอดเราน่าสงสารจริง 내가 봐도 내가 불쌍했는데 ๆ เรามองก็มองว่ามันน่าสงสาร 사실은 그때 내가 봐도 나보다 더 불쌍한 사람도 แต่เอา 있었다니까요. เข้าจริง ๆ ในสภาพนั้นมีคนที่น่าสงสารกว่าเราเป็นพันเลยนะครับ 내가 불쌍하다고 했기 때문에 예수님이 나를 구원한 게 มันหมายความ 아니에요. ว่าไม่ใช่เราบอกพระเยซูว่าพระองค์ทรงเมตตาเราหน่อย พระองค์จึงเมตตาเราไม่ใช่ 그 불쌍한 사람들 가운데 나를 불쌍히 여겨서 예수님이 나를 구원하신 แต่ใน 거예요. ท่ามกลางมนุษย์ที่น่าสงสารเหล่านั้น พระองค์ทรงเมตตาเราจึงได้รับความรอด 이 고백 เนี่ยแหละ 여러분. ครับคือคำสารภาพนี้ 그냥 이게 최고의 고백이라니까요. มันจึงเป็นคำสารภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด 이 다윗의 자손 예수여 나를 불쌍히 우리를 불쌍히 여기소서 이건 전부 하나님으로부터 은혜로 주신 บุตร 고백이라니까요. ดาวิดเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาข้าพเจ้า สิ่งเหล่านี้มาโดยพระคุณทั้งนั้น 그래서 저를 도우소서. ช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิด 은혜를 받으면 믿음이 생기는 ถ้า 거예요. ได้รับพระคุณความเชื่อจะเกิดขึ้น 나를 도와주실 수 있는 분은 내 앞에 내가 나가서 만난 이 예수님밖에 없다는 ผู้ 거예요. ที่สามารถช่วยเราได้ตอนนี้มีเพียงแค่พระเยซูที่เขามายืนอยู่ต่อหน้าเท่านั้น 그래서 경배했는데 และเขาจึงสรรเสริญครับ 어느 정도 믿고 경배했느냐? เขานมัสการและสรรเสริญขนาดไหน 100%예요. พึ่งพา 100% ครับ 이게 큰 믿음이에요. นี่แหละครับคือความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ 그러니까 뭐라고 고백을 합니까? และเขาสารภาพว่าอะไรครับ 개들도 แม้แต่สุนัข 주인의 상에서 떨어지는 음식을 부스러기를 먹나이다. ก็ยังกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของนายมัน 예수님을 주인으로 믿은 เขา 거예요. เชื่อว่าพระเยซูเป็นนายครับ 그래서 그 여인이 받은 응답은 그럼 뭐냐 이거야. งั้นคำตอบที่หญิงนั้นได้รับคืออะไรครับ 내 믿음이 크도다. ความเชื่อเจ้าช่างยิ่งใหญ่ 근데 우리가 15장 하기 전에 แต่ก่อนที่จะมาบทที่ 지난 장에서 봤지요. 15 ในบทที่ 14 เราดูด้วยกันไปแล้ว 예수님이 배를 타고 보내라 제자들을 보냈잖아요. ที่พระเยซูให้สาวกขึ้นเรือไปก่อน 근데 풍랑이 일었어요. แล้วก็เจอกับพายุ 그랬더니 그 가는 길에 그
배를 타고 보낸 사람이 누구예요? แต่คนที่สั่งให้ขึ้นเรือและไปก่อนคือใครครับพระเยซู 예수님이잖아요. เป็นคนบอก 근데 풍랑이 일었다고 แต่พายุเข้า 금세 두려워하니까 เขาเลยหวาดกลัว 예수님이 하신 말씀이 뭐야? พระเยซูตรัสว่าอะไรครับ 믿음이 작은 자들아. เจ้าผู้ที่มีความเชื่อเล็กน้อย 그거랑 비교하는 거예요. แล้วพระเยซูกำลังเปรียบเทียบสองเหตุการณ์นี้อยู่ครับ 내 믿음이 크도다. ว่าเจ้ามีความเชื่อใหญ่ 때는 얘기는 작은 게 있다는 거잖아요. คำว่าใหญ่มันหมายความว่ามันต้องมีเล็กด้วย 실제 14장에서 예수님의 제자들이 적은 믿음을 예수님께 보였다니까요. และในบทที่ 14เหล่าสาวกก็ให้พระเยซูเห็นความเชื่ออันเล็กน้อยของเขาจริง 그래서요, 여러분, 이 응답은요, 그릇이 준비된 만큼이에요. ๆ เพราะฉะนั้นคำตอบนะครับจะมาตามที่ภาชนะของเราถูกเตรียม 여러분, 우리의 응답은요, ท่านครับคำตอบของเรานะครับ 내 기준이 되면 응답이 안 돼요. ถ้ามาตรฐานอยู่ที่เรานะครับมันจะไม่เป็นคำตอบ 근데 하나님의 기준에서 응답으로 보면 แต่ถ้าเรามองดูโดยมาตรฐานของพระเจ้า 하나님은 매일 우리에게 응답하고 계시는 พระเจ้า 거예요. ตอบเราทุกวันครับ 여러분 응답을 해줬는데 거기에 책임질 수 있어야지 그게 ทุก 응답이지. ท่านครับมันจะเป็นคำตอบจริง ๆ ก็ต่อเมื่อพระเจ้าตอบแล้วเรารับผิดชอบในคำตอบนั้นได้ 여러분 세상에서도 우리가 많이 보잖아요. ในโลกใบนี้เราก็เห็นมากมาย 어느 날 갑자기 로또가 맞았어. อยู่มาวันหนึ่งได้ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง 근데 그 사람을 추적해 보면요. แล้วพอไปตามดูชีวิตเขาจริง ๆ นะครับ 1년, 5년, 10년 후에 보면 전부 다 망해 있어요. ภายใน1 ปี 2 ปี 5 ปี 10 ปีพินาศหมดครับ 왜냐? รู้ไหมครับว่าทำไม 그걸 감당할 수 있는 그릇이 준비가 안 돼. เขาไม่มีภาชนะใหญ่พอที่จะรับเงินก้อนนั้นได้ 그러니까 하나님 같으면 안 주는데 เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพระเจ้าไม่ให้แน่นอน 세상은 주는 แต่โลก 거예요. ให้ครับ 여러분 응답 받기 전에 내가 지금 그릇이 준비가 됐는지가 ทุก 먼저예요. ท่านครับก่อนที่เราจะมาดูว่าเราได้รับคำตอบหรือไม่เราต้องมาดูภาชนะของเราก่อนครับว่าพร้อมหรือยัง 늘 말씀드리지만 하나님은 응답 주시기 위해서 준비해 갖고 주시는 분이 아니라 이미 주시려고 갖고 계시는 เหมือน 거예요. กับที่บอกมาโดยตลอดพระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่เตรียมเพื่อที่จะให้คำตอบ แต่พระเจ้าทรงเตรียมคำตอบไว้อย่างพร้อมแล้วและรอเราอยู่ 그래서 여러분 응답에는 반드시 책임이 뒤따른 사실을 믿어야 เพราะฉะนั้นขอให้ 돼요. เราเชื่อครับว่าในคำตอบต้องมีความรับผิดชอบอยู่ในนั้นด้วย 그게 참 มันถึงจะ 응답이에요. เป็นคำตอบที่แท้จริงครับ 내 소원대로 되리라. ให้เป็นไปตามความปรารถนาของเจ้า 이 소원대로 언제부터 된 거냐? แล้วเป็นไปตั้งแต่ตอนไหน 예수님이 찾아오신 그때부터 ตั้งแต่ตอนที่พระเยซูเสด็จมาแล้วครับ 이미 응답은 คำตอบนั้น 시작된 거예요. เกิดขึ้นแล้ว 말씀이 선포되면 즉시 믿는 거고 นั่นหมายความว่าเมื่อพระองค์ตรัสก็เป็นไปตามนั้น 그 믿음대로 낳는 และ 거예요. ปรากฏออกมาตามความเชื่อนั้น 그래서 여러분 ทุกท่านครับ 오늘 여인의 얘기들이 많이 วัน 나오는데요. นี้มีเรื่องของเหล่าผู้หญิงมากมาย 이 한 여자의 믿음이 중요해요. ความเชื่ออันยิ่งใหญ่ของหญิงหนึ่งคนนั้นสำคัญมากครับ 우리가 다말을 알잖아요. 다말. เรารู้จักทามาถูกไหมครับ 창세기 속에 나오는 다말. ทามาที่อยู่ในปฐมกาล 시아버지를 유혹해서 자식을 낳아요. ล่อลวงพ่อสามีให้ 그게 ตัวเองมีลูก 그게 여자로서 할 일이냐고요. แล้วมันใช่เรื่องที่ผู้หญิงควรทำไหมครับ 근데 그 여자는 แต่ผู้หญิงคนนั้น 해서는 안 될 일을 했어요. ทำในสิ่งที่ไม่สมควรจะทำ 그거보다 더 큰 게 있었기 때문에. เพราะว่าเขามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการกระทำนั้น 육신적으로 봤을 때 해서는 안 될 일을 한 그게 뭐냐? 그게 언약이에요. แล้วการที่เขาทำในสิ่งที่ร่างกายไม่ควรจะทำแต่เขาทำลงไป ก็เพราะเขาเห็นคุณค่าของพันธสัญญาใหญ่กว่า 육신적으로 보면은요. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในด้านเนื้อหนังนะครับ 그래서 언약이 이해가 안 되는 거예요. ก็เลยเข้าใจพันธสัญญาไม่ได้ครับ 육신적인 거를 뛰어넘는 게 เพราะ 언약이라니까. สิ่งที่ก้าวข้ามสิ่งที่เป็นเนื้อหนังคือพันธสัญญาครับ 세상의 수준으로는 절대 이해할 수 없는 ด้วยระดับของโลก 다말의 행동이고 삶이에요. เป็นการกระทำและการดำเนินชีวิตของทามาที่คนในโลกไม่สามารถเข้าใจได้ 근데
근데 이런 한 여인의 믿음을 통해서 그리스도가 오신 ความ 거예요. เชื่อของคนหนึ่งคนนี้พระคริสต์เสด็จมาครับ 세상적으로는 모르는 사람들한테는 엄청난 비난인 거죠. สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเขาก็จะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอย่างร้ายแรง 그러나 하나님의 언약의 관점에서 보면 แต่ถ้าเราดูในมุมของพันธสัญญาของพระเจ้า 다말은 진짜 자기 자신을 완전히 희생한 거예요. ทามาเป็นคนที่อุทิศยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเขา 그런가 하면 우리가 또 에스더 있잖아요. แล้วอีกหนึ่งคนครับเอสเธอร์ 죽을 줄 알면서 รู้ว่าตัวเองต้องตายครับ 왕이 부르지 않은 상태에서 여자들이 왕 앞에 나가면 죽는다는 거 알면서 เขารู้ครับว่าถ้าไปหากษัตริย์โดยที่กษัตริย์ไม่ได้เรียกตัวคือตายประหารชีวิตเท่านั้น 죽으면 죽으리로다 하고 하나님 앞에 나간 그 믿음이 유대인을 살린 แต่ความ 거라니까요. เชื่อที่เขาออกไปโดยที่ว่าตายก็คือตายและเขาออกไปนั่นแหละครับกอบกู้ยิว 겉으로 봤을 때는 역사는 남자한테 쓰여진 것 같지만요. ภายนอกเราอาจจะมองเห็นว่าประวัติศาสตร์โลกใบนี้ถูกเขียนขึ้นโดยผ่านผู้ชาย 보이지 않게 세상의 역사는 여자들에 의해서 쓰여진 แต่เอาเข้า 거예요. จริงๆประวัติศาสตร์โลกใบนี้ถูกเขียนขึ้นอย่างมองไม่เห็นโดยผู้หญิงครับ 일반적으로 성경에 โดยปกตินะครับพระคัมภีร์ 여자 이름이 잘 안 나와요. ชื่อผู้หญิงมีไม่เยอะครับ 근데 역대상이랑 열왕기상의 왕에 대해서 얘기 나올 때 แต่ว่าในตอนที่พูดถึง1-2 พงศ์กษัตริย์นะครับที่พูดถึงเรื่องของกษัตริย์ 그 왕과 함께 왕의 엄마들의 얘기가 จะ 나와요. มีชื่อของเหล่าแม่คุณแม่ของกษัตริย์จดบันทึกไว้ด้วย 그게 뭐냐? รู้ไหมครับว่าทำไม 이런 왕이 있기까지 이런 엄마가 있었다는 นั่น 거예요. หมายความว่ากว่าจะมีกษัตริย์แบบนี้มีคุณแม่แบบนี้อยู่ 저런 왕이 있기까지 저런 엄마가 있었다는 거예요. ก่อนที่จะเป็นกษัตริย์แบบนี้เขามีคุณแม่แบบนี้อยู่ 그러니까 이런과 저런은 다른 거예요. นั่นหมายความว่ามันแตกต่างกัน 상황이 이러는 좋은 거고 저러는 나쁜 거예요. สภาพแบบนี้กับแบบนั้นมันแตกต่างกัน 좋은 왕이 나왔을 땐 좋은 엄마가 있었기 นั่นหมายความว่า 때문에 ในตอนที่กษัตริย์ที่ดีเกิดขึ้นก็เพราะมีแม่ที่ดี 나쁜 왕이 나왔을 땐 나쁜 엄마가 있었기 ใน 때문인 ตอนที่ 거예요. มีกษัตริย์ที่ชั่วร้ายเกิดขึ้นในยุคนั้น ก็เพราะมีแม่ที่ชั่ว 여러분 마리아를 보세요. 마리아. ทุกท่านครับลองดูนางมาอาลีครับ 이게 여자로서 아내로서 할 수 있는 게 มันไม่ 아니에요. ใช่เรื่องที่โดยการเป็นผู้หญิงและเป็นภรรยาแล้วทำได้นะครับ 그래서 여러분 여기서요. 결혼 안 하는 사람들이요. ในนี้เราผู้ที่ยังไม่ได้แต่งงาน 여자는 변하게 돼 있어요. ผู้หญิงจะเปลี่ยนครับ 남자도 ผู้ชาย 마찬가지지만 ก็เช่นกันแน่นอน 여러분들이 결혼하기 전에 우리가 결혼하기 전에 여자를 처녀라고 ก่อน 얘기하잖아요. ที่เราจะแต่งงานเรียกว่าหญิงโสดถูกไหมครับ 여자는 다 공통적인 게 여자예요. 그죠? 여자들은 전부 공통적인 게 여자죠. ผู้หญิงสิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นผู้หญิง 근데 거기에 처녀가 있어요. แต่ว่าในนั้นก็จะมีหญิงโสด 처녀가 결혼하려면 뭐가 돼야 되느냐? แล้วถ้าหญิงโสดแต่งงานจะต้องเป็นอะไร 아내가 될 준비를 하고 결혼을 해야 돼. ต้องก่อนจะแต่งงานต้องเตรียมพร้อมที่จะเป็นภรรยาก่อนแล้วค่อยแต่งงาน 처녀가 결혼해서 처녀가 되면 안 เพราะว่า 된다니까요. หญิงโสดแต่งงานไปแล้วก็ยังเป็นหญิงโสดอยู่ไม่ได้ 처녀는 결혼하면서 아내가 돼야 돼요. หญิงโสดแต่งงานไปแล้วต้องกลายเป็นภรรยา 부인이 돼야 돼요. ต้องเป็นภรรยา 같은 여자인데 처녀와 아내는 다르다니까요. เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่หญิงโสดกับภรรยาไม่เหมือนกัน 처녀는 변해서 아내가 돼야지. หญิงโสดนั้นต้องแต่งงานไปและกลายเป็นภรรยา 그래서 처녀랑 결혼한 여자 아내랑은 เพ 달라요. ราะฉะนั้นหญิงโสด 같은 여자라도 กับ 다르다니까요. ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วที่เป็นภรรยา ถึงจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันครับ 그 아내는 และภรรยานั้น 시간이 되면 변해서 뭐가 돼야 เมื่อ 되냐? เวลาผ่านไปต้องกลายเป็นอะไร 엄마가 돼야 돼요. กลายเป็นแม่ครับ 이게 여자의 인생이에요. นั่นแหละครับคือชีวิตของผู้หญิง 이 아내로서 และโดยที่เขาเป็นภรรยา 처녀에서 아내로서 이게 힘든 결단이에요. จริงๆมันเป็นการตัดสินใจที่ลำบากมากนะครับ 이런 한 여인들을 통해서 세상은 역사가 흘러온 แล้วโดย 거예요. ผ่านหญิงเหล่านี้ประวัติศาสตร์ของโลกถึงดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนี้ 여자만 그러냐? แล้วมีแค่ผู้หญิงหรือเปล่า 여러분 남자도 ไม่ครับผู้ชายด้วย 결혼하기 전에 총각이에요. ก่อนที่จะแต่งงานคือหนุ่มโสด 총각으로 결혼해가지고 총각처럼 살면 안 แล้ว 된다니까요. หนุ่มโสดแต่งงานไปยังใช้ชีวิตเป็นหนุ่มโสดก็ไม่ได้ 총각이 결혼하면 남편처럼 ต้อง 살아야지. แต่งงานไปแล้วแล้วใช้ชีวิตเป็นสามี
남편처럼이 아니라 남편으로 살아야지. แล้วต้องดำเนินชีวิตเป็นสามี 결혼해놓고 총각처럼 살면 แต่งงานไปแล้วแต่ใช้ชีวิตเหมือนตัวเองเป็นหนุ่มโสด 바로 문제가 생기는 거죠. ปัญหาจะเกิดขึ้นทันที 그래서 자식을 낳으면 เพราะฉะนั้นเมื่อมีลูกแล้ว 남편으로만 살면 안 돼요. ก็จะไม่ใช้ชีวิตเพียงแค่เป็นสามีเท่านั้นครับ 아버지로서도 살아야지. แต่จะต้องใช้ชีวิตเป็นพ่อด้วย 그때 비로소 성숙해지는 ใน 거예요. ตอนนั้นแหละครับถึงจะเรียกว่าเติบโต 아버지가 됐음에도 성숙하지 못한 사람도 많지만 แน่นอนว่ามีผู้คนมากมายที่เป็นพ่อแล้วแต่ก็ยังไม่โตก็มี 마치 자신의 고백인 것처럼 이렇게 보는 사람도 บาง 있는데 คนอาจจะฟังเหมือนว่าตอนนี้อาจารย์กำลังสารภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ 시작부터 끝까지 자원 중요한 건 뭐냐? 믿음으로 시작해서 믿음으로 끝나야 돼요. กำลังจะพูดว่าอะไรตั้งแต่เริ่มจนจบสิ่งที่สำคัญคือเริ่มด้วยความเชื่อและจบลงที่ความเชื่อครับ 여러분 내가 그걸 하나 영상에서 본 적이 있어요. อาจารย์เคยเห็นวิดีโอตัวหนึ่ง 암탉이 닭 암놈이 병아리들 데리고 이렇게 있었어요. คือแม่ไก่เนี่ยเขาพาลูกเจี๊ยบมาอยู่รอบ 근데 독수리가 ๆแล้วก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่ง 그리고 병아리들을 갖다가 이제 잡아먹으려고 เล็งไปที่ลูกเจี๊ยบ 다 보고 있다가 เล็งอยู่ 병아리들을 향해서 오는데 แล้วก็พุ่งเข้าหาลูกเจี๊ยบ 실제 영상에 있었던 แล้ว 거예요. มันเป็นวิดีโอแบบนั้นจริงๆนะครับ 그 닭이 독수리가 오니까 공격을 하는데 แล้วแม่ไก่เห็นเหยี่ยวที่พุ่งมาโจมตีกลับไป 결과는 어떻게 됐겠어요? แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงครับ 독수리가 이겼으면 내가 얘기 안 ถ้าสมมติว่า 했겠죠. เหยี่ยวชนะ อาจารย์ก็คงไม่พูดเรื่องนี้ 닭이 이겼어요. ไก่ชนะนะครับ 여러분 그냥 일반 닭 같으면 닭이 독수리를 이길 수 있어요? ถ้าเราเอา common sense ปกติมาพูดไก่ชนะเหยี่ยวได้ไหมครับ 맨날 비교해서 미안한데 쭈이가 바우전을 이길 수 있겠어요? เปรียบเทียบทุกวันเลยขอโทษด้วย แต่ว่าผู้ช่วยเสียบันจุ้ยจะชนะผู้ช่วยเสียบันบ่าวไหมครับ 중요한 건 이겼어요. แต่ที่สำคัญคือชนะไปแล้ว 한번 싸워봐 이길 수 있어. ลองไปสู้ดูชนะได้ 그게 뭐냐? คืออะไร 일반 닭이면 ถ้าเป็นไก่ปกติ 아마 우리가 일반적으로 봤을 때 그 어미 닭이 독수리를 못 이겼을 거예요. 일반 닭은. ถ้าเป็นไก่ทั่วไปก็คงเป็นอาหารไปแล้ว 근데 자기가 눈앞에 지금 병아리 새끼들이랑 같이 있는데 แต่ว่าแม่ไก่อยู่กับลูกมัน 그걸 잡으려고 오는 독수리를 싸워서 이기더라니까. แต่เห็นว่าเหยี่ยวเล็งไปที่ลูกมันก็เลยสู้ได้ 닭은 독수리보다 약하지만 แน่นอนครับว่าไก่อ่อนแอกว่าเหยี่ยวครับ 병아리를 사랑하는 어미닭은 독수리보다 강하다. แต่ไก่แม่ไก่ที่รักลูกเจี๊ยบ 네, 이걸 แข็ง 배웠어요. แกร่งกว่าเหยี่ยว อันนี้แหละครับที่อาจารย์เรียนรู้จากวิดีโอตัวนี้ 우리 여러분들 어미닭이 되시기 แล้วขอให้ 바랍니다. เราเป็นแม่ไก่นะครับ 다음 주에 전부 닭의 모습으로 오겠는데요. สัปดาห์หน้าน่าจะมาเป็นภาพของไก่ทุกคน 그래서 그 믿음이 하나님의 나라를 이루는 거예요. แล้วโดยความเชื่อนั้นทำให้นำไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าครับ 그게요. 오늘 본문에서 읽지 않았지만 และวันนี้ไม่ได้อ่านไปนะครับ 그 많은 사람들을 고쳤다. แต่มีผู้คนมากมายได้รับการรักษา 여러분 ทุกท่านครับ 그 이사야 35장 5절에서 6절에 보면요. ถ้าเราดูในพระธรรมอิสยาห์บทที่35ข้อ5ถึง6 이사야가 예언을 했어요. 앞으로 하나님의 나라에서 일어날 일을. อิสยาห์ได้พยากรณ์ถึงการงานที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินของพระเจ้า 다리를 저는 자는 걷게 될 것이요. 맹인은 보게 될 것이고 말을 못하는 자는 혀가 풀려서 말을 하게 될 것이다. เขาได้พยากรณ์แบบนี้ครับว่าตาของคนตาบอดจะได้เห็นหูของคนหูหนวกจะได้ยิน คนง่อยจะกระโดดอย่างกวาง และลิ้นของคนใบ้จะโห่ร้องยินดี 그게 하나님의 나라예요. นั่นแหละครับแผ่นดินของพระเจ้า 근데 더 정확하게 얘기하면 แต่ถ้าพูดได้ชัดเจนกว่านั้นนะครับ 누구한테 하나님의 나라냐? เป็นแผ่นดินของพระเจ้าแก่ใคร 내가 하나님 나라의 백성이라고 하는 사람한테는 어디서나 하나님 거기가 하나님의 나라예요. แก่ผู้ที่บอกว่าตนเป็นประชากรของพระเจ้า ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนที่นั่นแหละครับคือแผ่นดินของพระเจ้า 내가 구별된 성도라고 믿는 자에게는 내가 그 사람이 어디 있든지 거기는 하나님의 나라예요. แก่ผู้ที่เชื่อว่าเรานั้นเป็นธรรมิกชนที่แตกต่าง ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนที่นั่นแหละครับแผ่นดินของพระเจ้า 내가 그리스도를 믿어 하나님의 자녀가 됐다라고 하는 사람은 แก่ผู้ที่บอกว่าเราได้เป็นลูกของพระเจ้าโดยผ่านพระคริสต์ 내가 지금 장애가 있더라도
그건 하나님의 나라예요. ถึงแม้ว่าเราจะมีความพิการอยู่เราก็เป็นแผ่นดินของพระเจ้า 더 나아가서 내가 그리스도의 신부라고 믿는 자는 มากไปกว่านั้นคนที่เชื่อว่าตนเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ 늘 그리스도 신랑이 나와 함께 하는 거예요. พระคริสต์ผู้ทรงเป็นบ่าวทรงอยู่ร่วมกับเราเสมอ 결국은 하나님의 나라는 งั้นท้ายที่สุดแล้วแผ่นดินของพระเจ้านั้น 진정한 하나님의 나라는 하나님의 영광을 위해서 사는 사람한테는 어디니까 그 어디나 하나님의 나라가 นั่น 되는 หมายความว่าผู้ที่ดำเนินชีวิตโดยที่ชีวิตของเขาต้องการที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเท่านั้น ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนที่นั่นแหละครับคือแผ่นดินของพระเจ้า 그래서 우리가 이런 사실 속에서요 ท่ามกลางความจริง 오늘 นี้นะครับ 그 15장 마지막에 나오는 게 뭐냐면 4천 명을 먹이는 칠병이어예요. งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนหลังของบทที่ 15นะครับคือการอัศจรรย์ที่ให้ 4,000 คนกินอิ่ม 오병이어가 있고 칠병이어가 있어요. โดยผ่านขนมปัง7ก้อนและปลา2ชิ้น 오병이어처럼 하나님 우리가 봤을 때 하나님의 기적이죠. สำหรับเรามองเห็นขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวว่าเป็นการอัศจรรย์ถูกไหมครับ 근데 여러분 이거는요 우리가 날마다 기적을 체험할 수 있는 방법이 뭐냐면 แต่วิธีการที่เราจะมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์เหล่านี้ในทุกๆวัน 기적은 절대 어느 날 일어나는 게 ทุก 아니에요. ท่านครับการอัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นแบบอยู่มาวันหนึ่งก็เกิดขึ้น 일상이 반복될 때 기적이 แต่ 일어나는 เมื่อ 거예요. ชีวิตประจำวันเกิดขึ้นอย่างซ้ำๆมันจะกลายเป็นปาฏิหาริย์ครับ 내가 일상 속에 하나님의 나라를 바라보고 믿음으로 하나님의 나라를 바라보고 있으면 어느 날 내게 진짜로 특별한 일들이 일어나게 돼 หมาย 있다니까요. ความว่าอะไรหมายความว่าในชีวิตประจำวันของเรามองไปในแผ่นดินของพระเจ้าทุกๆวันด้วยความเชื่อ วันหนึ่งการงานที่ยิ่งใหญ่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราครับ 여러분 모세가 광야 40년 동안 지팡이를 갖고 살았어요. ทุกท่านครับตลอด 40 ปีโมเสสดำเนินชีวิตในถิ่นทุรกันดารโดยถือไม้เท้า 어떻게 보면 그 지팡이는 모세의 분신, 모세와 같은 존재예요. ไม้เท้าเนี่ยเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนร่างเงาของโมเสสก็ได้ 광야에서 지팡이가 ร่าง 필요하니까 แยกเพราะว่าในถิ่นทุรกันดารจำเป็นต้องมีไม้เท้า 40년간 그 모세의 일상이 있었기 때문에 และพอมีชีวิตประจำวันของโมเสส 하나님이 모세를 진짜 쓰시는 마지막 40년 때 ใน 40 ปีสุดท้ายที่พระเจ้าใช้โมเสส 처음 보여준 기적이 뭐냐? การอัศจรรย์แรกหรือปาฏิหาริย์แรกที่พระเจ้าเปิดเผยให้เห็นคืออะไร 그 지팡이가 คือการเปลี่ยนไม้เท้านั้น 뱀으로 바뀌는 거예요. ให้เป็นงู 그걸로 끝나는 게 아니라 และไม่จบแค่นั้น 지금까지는 모세의 지팡이였는데 이제 그 지팡이가 하나님의 지팡이가 된 จ 거예요. นถึงที่ผ่านมามันเป็นไม้เท้าโมเสสแต่ห 여러분 ลังจากนั้นมันกลายเป็นไม้เท้าของพระเจ้า 40년 더 길게는 80년의 일생이 있기 때문에 그 40년이 특별한 날들이 되는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าเพราะเขามีชีวิตประจำวันตลอด 80 ปีที่ผ่านมาของเขา 40 ปีสุดท้ายมันจึงพิเศษครับ 내게 평범이 없으면 งั้นสำหรับเราถ้าเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าชีวิตประจำวัน 특별한 게 없어요. หรือความธรรมดานะครับ หรือทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเรียกว่าพิเศษครับ 근데 가만히 보면은 แต่ถ้าเรามองดูดีๆนะครับ 이 땅에서의 일상 중에 우리가 특별을 체험해요. ในชีวิตประจำวันบนแผ่นดินนี้เรากลับมีประสบการณ์กับความพิเศษ 근데 가만히 생각을 해보니까 แต่ถ้าเรามาลองคิดดีๆนะครับ 이걸 뒤집어서 생각해 ถ้า 보니까 เราคิดกลับกัน 하나님 나라는 뭐죠? แผ่นดินของพระเจ้าคืออะไรครับ 반대예요. ตรงข้าม 특별히 일상이 되는 거야. คือการที่พิเศษกลายเป็นชีวิตประจำวัน 우리가 그 소망을 갖고 사는 งั้นเรา 자들이니까요. ต้องเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตโดยมีความหวังในเรื่องนี้ 그걸 이 땅에서 체험하는 방법이 뭐냐? แล้วการที่เรามีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านี้ในแผ่นดินโลกคืออะไร 이 가나안 여인은 이 여자는 체험했어요. หญิงชาวคานาอันคนนี้เขามีประสบการณ์ครับ 예수님이 인정해 줬어요. เพราะพระเยซูยอมรับเขา 내 믿음이 크도다. ว่าความเชื่อของท่านใหญ่มาก 여러분 천국에서는 믿음 필요 없어 실제 보는데요, ทุก 그걸. ท่านครับในแผ่นดินสวรรค์ไม่จำเป็นต้องมีความเชื่อนะครับเพราะมันเห็นได้ตา 근데 앞으로 우리가 매일같이 특별히 일상이 되는 그 천국에서 แต่ในแผ่นดินสวรรค์นั้นที่ความพิเศษจะกลายเป็นชีวิตประจำวัน 하는 그 삶을 이 땅에서 체험하는 방법이 วิ 뭐냐? ธีการที่เราจะมีชีวิตแบบนั้นในแผ่นดินโลกคืออะไร 이 땅에서는 믿음이 커야 되는 거야. คือในแผ่นดินนี้เราต้องมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ครับ 이 땅에서는 100% 하나님을 의지하는 거야. พึ่งพาเพียงพระเจ้า 100% 이 가나안 여인이 귀신 들린 딸 때문에 예수님 앞에 나와가지고 보인 믿음은 한 가지예요. ความเชื่อของหญิงชาวคานาอันที่มาอยู่ต่อหน้าพระเยซูคริสต์
พื่อรักษาลูกสาวของเขาที่ผีเข้าเนี่ยมีแค่อย่างเดียวครับ 엄마지만 내 방법으로는 เขาเป็นแม่แต่โดยวิธีการของเขา 이 세상에 어떤 โดย 방법으로든 วิธีการอื่นๆในโลกใบนี้ 방법이 없다는 มัน 거예요. แก้ไม่ได้ 오직 예수님 당신만을 의지하겠다는 거예요. แล้วมีเพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้นและเราขอพึ่งพาเพียงพระองค์ 그 믿음을 보고 네 믿음이 크다고 한 แล้ว 거예요. มองเห็นความเชื่อนี้พระองค์จึงบอกว่าความเชื่อของท่านก็มาก 그 여인에게는 แกหญิงคนนี้ 일상 속에서 특별함도 받지만 그 특별함이 일상이 되는 천국을 체험한 เขามี 거예요. ประสบการณ์กับการที่ชีวิตประจำวันของเขากลายเป็นวันที่พิเศษ และความพิเศษนั้นกลายเป็นชีวิตประจำวันอย่างแผ่นดินสวรรค์ 여러분 이걸 한번 질문을 해볼게요. อาจารย์ลองตั้งคำถามนะครับ 왜 ทำไม 이렇게 살아야 되지? ทำไมต้องใช้ชีวิตแบบนี้ 우리 살면서 이런 질문 좀 가끔 해본 적 있을 เราใช้ 거예요. ชีวิตเราน่าจะเคยมีคำถามแบบนี้ 우리 주위에 이 한탄을 하면서 사는 사람들 많이 ก็ 있어요. มีคนที่ใช้ชีวิตโดยคำลบๆแบบนี้เยอะนะครับ 왜 이렇게 살아야 되죠? ทำไมต้องใช้ชีวิตแบบนี้ 왜 이렇게 힘들게 살아야 ทำ 되죠? ไมต้องใช้ชีวิตยากลำบากแบบนี้ 이 세상에서의 질문이에요. นี่เป็นคำถามของโลกครับ 간단해요. เรียบง่ายมาก 죽고 싶지 않으니까니에요. เขาตั้งคำถามเพราะเขาไม่อยากตายครับ 죽기 싫으니까니에요. เพราะเขาไม่อยากตาย 다른 말을 하면 살고 ถ้า 싶으니까니에요. พูดใหม่ก็คือ เพราะเขาอยากมีชีวิต 왜 이렇게 힘들게 살아야 되지? ทำไมต้องใช้ชีวิตลำบากแบบนี้ 세상에서 많은 사람들이 질문하는 ใน 내용 โลก 중에 นี้ผู้ 하나라니까요. คนมากมายตั้งคำถามนี้ครับ 꼭 이렇게 살아야 돼? เราต้องใช้ชีวิตขนาดนี้เลยเหรอ 그럼 그 사람이요? งั้นเขาคนนั้นนะครับ 그 속 안에는 ภายในเขา 살고 싶다는 거예요. หมายความว่าเขาอยากมีชีวิตครับ 죽고 싶지 않다는 เขา 거예요. ยังไม่อยากตาย 이렇게 왜 이렇게 살지? 그냥 죽으면 돼요, 그냥. จริงๆ ถ้าเขาตั้งคำถามว่าทำไมต้องใช้ชีวิตยากแบบนี้ จริงๆ ตายก็จบแล้ว 죽으면 되는데 죽기 싫다는 거예요. ตายก็จบแล้วแต่เขาไม่อยากตายเขาเลยตั้งคำถามแบบนี้ 나는 왜 이렇게 살아야 되지 하면서 실제 그 마음속에는 자기도 모르는 살고 싶다는 거예요, ใน 이게. ใจของเขาลึกๆ คือเขาอยากมีชีวิต 이게 이 연약한 인간의 เนี่ยแหละครับ 모습이라니까요. คือสภาพของมนุษย์ที่อ่อนแอ 나와 여러분들이 이 상황까지 안 갔다면 그게 감사한 ใน 거지. การที่เรายังไม่ไปถึงจุดนี้นั่นแหละเป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณแล้ว 언젠가 우리 사람들은 이 질문하고 이 스스로 혼자 말할 수 있는 그런 상황이 올 수 있다니까요. วันหนึ่งมนุษย์ทุกคนสามารถอยู่ในจุดนี้ได้ครับ 왜 이렇게 살아야 되지? ทำไมต้องใช้ชีวิตแบบนี้ 죽기 싫으니까. เพราะว่าไม่อยากตาย 더 정확하게 얘기하면 ถ้าพูดได้ชัดเจน 죽음이 두려운 เพราะ 거예요. กลัวตาย 살고는 싶은데 죽음이 두려운 อยา 거예요. กมีชีวิตแต่กลัวตาย 그건 이게 육신의 한계라고요. เนี่ยแหละครับคือลิมิตของเนื้อหนัง 그래서 여자여라고 했지만 모든 사람들이요 네 믿음이 크도다라는 이 소리를 우리가 들어야 นั่น 된다니까요. หมายความว่าเราต้องได้ยินครับว่าความเชื่อของท่านก็มาก 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리는요 지금도 중요하지만 끝이 중요해요. 끝이. ตอนนี้ก็สำคัญนะครับ แต่จุดจบของเราก็สำคัญ 마지막이 ตอน 중요해요. จบสำคัญมาก 예수님의 30년 삶보다 더 중요했던 게 공생의 3년이었어요. สิ่งที่สำคัญมากกว่าชีวิตของพระเยซู30 ปีคือ3 ปีที่พระองค์ทรงทำภารกิจครับ 예수님이 30년 동안 평범하게 사셨다가 30세 되던 해서 또 공식적으로 공생의 사역을 เห 하셨잖아요. มือนกับที่พระเยซูทรงใช้ชีวิตทั่วไป30 ปี และหลังจากนั้นพระองค์เริ่มทำภารกิจ3 ปี 그 사역이 중요했다니까요. ภารกิจของพระองค์สำคัญครับ 그 끝이 중요한 거예요. จุดจบสำคัญมาก 모세가 40년, 80년을 살았지만 마지막 그 40년의 삶이 중요한 거야. เหมือนกับโมเสสก็เช่นกันครับ40 ปีสุดท้ายสำคัญครับ 우리가 매주마다 베드로의 고백을 우리의 믿음의 확신으로 하지만 งั้นในทุกๆสัปดาห์เราสารภาพความเชื่อเหมือนอย่างเปโตร 베드로의 어부의 삶보다 แต่มากไป 마지막 กว่า 제자로서의 삶, 그래서 수제자로 끝나는 그의 삶이 중요한 거예요. ชีวิตที่เป็นแค่ชาวประมงชีวิตที่เป็นสาวกศิษย์เอกก็สำคัญ 그러는 데 있어서 여러분들이 그런 것을
적은 것을 가지고 큰 것을 받는 방법이 뭔지 아세요? ทุกท่านรู้ไหมครับ ที่จะเอาการที่ใช้สิ่งเล็กน้อยเพื่อรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่คืออะไร 내가 적은 걸 투자했으면 적게 ถ้า 받아야지요. เราลงทุนน้อยเราต้องได้รับน้อยถูกไหมครับ 그게 맞지요. มันถึงจะถูก 근데 적은 것을 가지고 크게 받는 방법은 แต่วิธีการที่จะลงทุนเล็กน้อยแต่ได้รับเยอะ 현재 지금의 나를 버리고 미래를 바라보는 거예요. คือการทิ้งเราในปัจจุบันและมองไปที่อนาคตครับ 내가 현재 내가 원하는 것을 สิ่งที่เราอยากได้ 버리고 ทิ้งสิ่งนั้น 하나님이 원하는 것으로 찾아가면 แล้วมุ่งไปสู่สิ่งที่พระเจ้าต้องการ 이게 미래의 큰 것으로 나오는 มั 거예요. นจะปรากฏออกมาเป็นสิ่งใหญ่ในอนาคตครับ 여러분들이 이 말뜻을 이해하시기 바랍니다. ขอให้ทุกท่านเข้าใจประโยคนี้ 한 주간도 เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ครับ 이 여인의 큰 믿음처럼 ขอให้เป็นเหมือนกับความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ของหญิงคนนี้ 믿음으로 승리해서 하나님께 최고의 영광을 드리는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอบคุณ 축복합니다. พระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า และพระวจนะนี้จะสำเร็จในชีวิตของเรา 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 여자여 내 믿음이 크도다라고 이 여인께 하신 예수님의 말씀이 우리의 말씀이 되게 하여 ขอให้พระ 주옵소서. วจนะที่พระองค์ทรงตรัสแก่หญิงนั้นว่าหญิงเอ๋ยความเชื่อของท่านก็มากนั้น จะกลายเป็นคำของเรา 우리 개인을 향한 말씀이 되게 하여 주사 ขอให้เป็นพระวจนะที่พระองค์ทรงตรัสแก่เราแต่ละคนส่วนตัว 우리 때문에 주변 사람들이 살아나고 เพราะเราคนรอบข้างของเราได้กลับมามีชีวิต 우리에게 맡겨진 사람들이 살아나는 역사가 있게 하여 ขอให้เกิด 주옵소서. การงานที่เราผู้คนที่พระเจ้าทรงฝากไว้แก่เรานั้นได้รับชีวิต 감사를 드리며 살아계신 우리 주 예수 그리스도 이름으로 ขอบพระคุณ 기도드립니다. และอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ 아멘.